ผมจะทริมคอลัมน์นี้โดยใช้ Power Query นะครับวิธีทำผมไปที่ Add Column จากนั้นผมไปที่ Format แล้วก็คำสั่ง Trim ตรงนี้จะเห็นว่าผลลัพธ์จากการทริมโดยใช้ Power Query นะครับ Space ที่อยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับมันจะถูกเอาออกแล้วก็ Space ที่อยู่ด้านหน้ามันก็จะถูกเอาออกด้วยแต่ว่า Space ที่อยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้มันยังคงอยู่ตรงนี้นะครับมันยังคงอยู่ในขณะที่ถ้าเป็นกรณีของ Excel Space ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีหลายเคาะมันจะเหลือแค่เคาะเดียวดังนั้นนะครับถ้าเราอยากจะทริมใน Power Query ให้เหมือนใน Excel เราใช้วิธีนี้ไม่ได้แต่เราต้องใช้ตัว M-Code ช่วยนะครับวิธีทำผมไปที่ Add Column อีกครั้งนะครับแล้วก็คราวนี้ผมสร้างเป็น Custom Column ตรงนี้ที่ Custom Column นะครับผมจะใช้ Text Split ผมพิมพ์ text text นะครับ s split นะครับกดแท็บเพื่อเลือกแล้วก็เปิดวงเล็บ Text Split เป็นคำสั่งที่จะใช้แยกข้อความออกจากกันนะครับ Text Split ตัว syntax มันตามด้วย text นะครับ text ของเราในที่นี้ก็คือ column name ผมคลิก column name จากนั้น comma separator นะครับตัวแบ่งของเราก็คือช่องว่างดังนั้นเราจะพิมพ์ช่องว่างไปแบบนี้แล้วก็ปิดวงเล็บกดโอเคผลลัพธ์ที่ได้นะครับข้อมูลแรกช่องว่างของเรามีแค่1ข้อนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้นะครับมันมี2เคาะมันก็จะโชว์แบบนี้นะครับ1เคาะแล้วก็2เคาะตรงนี้หรืออย่างนี้นะครับก็มี2เคาะแบบนี้ขั้นถัดมานะครับเราก็จะเอาตัวช่องว่างตรงนี้นะครับออกให้หมดคำสั่งที่ใช้นะครับก็คือจะเป็น list remove item เรากลับไปที่ custom column ใหม่ตรงนี้นะครับจากนั้น ด้านหน้าตรงนี้เราจะพิมพ์ list remove ขอโทษนะครับ list dot remove item แล้วก็เปิดวงเล็บมันจะตามด้วย list นะครับ list ของเราก็คือก้อนเดิมของเราจากนั้นเราจะ remove อะไรเราจะ remove ค่าว่างแต่ว่ารูปแบบมันต้องอยู่ใน list นะครับดังนั้นผมเปิดวงเล็บปีกกาแล้วก็พิมพ์ค่าว่างลงไปแบบนี้ปิดวงเล็บปีกกาแล้วก็ปิดวงเล็บของ list remove item กดโอเค ผลที่ได้นะครับตอนนี้ Space มันหายไปหมดแล้วอย่างตัวนี้นะครับมันไม่มี Space อยู่แล้วหรือคำนี้ก็เช่นกันนะครับมันไม่มี Space แล้วทีนี้ขั้นถัดไปนะครับเราก็จะต้องรวมข้อความที่อยู่ใน list เข้าด้วยกันโดยขั้นด้วย Space นะครับคำสั่งที่ใช้ก็คือ text combine เรากลับไปที่ custom column อีกครั้งนะครับตรงนี้ เราพิมพ์ text combine เปิดวงเล็บ text combine นะครับจะตามด้วยตัวขั้นอะไรนะครับตัวขั้นของเราก็คือเครื่องหมายเว้นวรรคแบบนี้แล้วก็ปิดวงเล็บกดโอเคเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้เราสามารถตริมข้อมูลให้เหมือนกับใน Excel ได้แล้ว